สนับสนุนโดยมองชูทุกความต่างเราเข้าใจจากกรณีเมื่อวันที่6ตุลาคม YouTube ได้เผยแพร่เพลงบ้านเกิดเมืองนอน2564 EP 1 Rock Full Version ขับร้องโดยศิลปินชั้นนำอาทิแมวเจียรศักดิ์ Eat Fly อู๋ธนาธรสนเดอะสตาร์ตุ้ยเกียรติกมลตีวิวิทร่วมถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงร็อกปลุกพลังจนทำให้เกิดกระแสชื่นชมเป็นจำนวนมากแต่ปรากฏว่าบทเพลงสำคัญดังกล่าวกลับสร้างความไม่พอใจให้กลุ่มคนเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีพฤติกรรมชังชาติด้อยค่าประเทศตัวเองโจมตีสถาบันแบนวัฒนธรรมไทยอย่างกรณีของนายปกรณ์พรชีวังคูลหรือบุ้งที่เคยเปิดบัญชีรับบริจาคเงินสนับสนุนม็อบราษฎรโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุตอนหนึ่งว่าเพลงนี้ตั้งใจปล่อยออกมาให้ตรงกับวันที่6ตุลาซึ่งเป็นวันล้อมฆ่าประชาชนในธรรมศาสตร์ในแง่ของการโปรพากันดานี่คือความพยายามจะชี้นำว่าการล้อมฆ่าประชาชนในตอนนั้นคือเรื่องที่ถูกต้องแล้วพร้อมโจมตีกลุ่มนักร้องที่มาร่วมโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะตุ้ย AF ซึ่งบุ้งใช้ถ้อยคำเหยียดว่าอะไรคือลูกชาวบ้านลูกแม่บ้านลูกคนจนเป็นสลิ่มตัวเองเกิดมาในชนชั้นกรรมกรปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่เด็กการเข้าถึงการศึกษาก็แย่พ่อแม่ก็ลำบากบ้านช่องก็เช่าเขาอยู่ไม่มีที่ทางเป็นของตัวเองแม้แต่ตารางนิ้วเดียวสวัสดิการรัฐก็ไม่เคยได้รับชีวิตหาอะไรดีไม่ได้เลยจนมาวันหนึ่งโชคดีประกวดชนะชีวิตเปลี่ยนมีทุกอย่างที่คนหนึ่งฝันจะมีแบบหลังตีนเป็นหน้ามือในพริบตาแทนที่จะเข้าอกเข้าใจในชาวบ้านผ่านไป10กว่าปีโดนระบบกลืนกลายเป็นสลิ่มไปซะงั้นวันนี้ออกมาร้องเพลงรับใช้นายเพราะอยากยกตัวเองเป็นอีลิตอยากให้ชนชั้นอีลิตยอมรับอยากเทียบชั้นอยากถูกมองว่าเป็นพวกเดียวกันแต่ในความเป็นจริงตุ้ยมันก็แค่ม้าใช้ที่เขาเอาไว้ใช้งานไม่ได้มีราคาอะไรในสายตาชนชั้นอีลิตเลยสักนิดนอกจากนี้บุ้งปกรณ์ยังถากถางตุ้ย AF อีกว่ามึงมันลูกชาวบ้านหลานชาวนาไอ้ตุ้ยชีวิตกูสบายกว่ามึงกูยังไม่เป็นสลิ่มเลยตุ้ยกูรังเกียจกูขยะแขยงอะไรแบบนี้มากๆพร้อมติดแฮชแท็กคนจนที่เป็นสลิ่มเป็นอะไรที่อุบาทที่สุดแล้วทั้งนี้เนื้อร้องบทเพลงบ้านเกิดเมืองนอนมีวงสุนทราพรประพันธ์ทำนองโดยครูเอื้อสุนทรสนานและคำร้องโดยแก้วอัจฉริยกุลมีใจความสำคัญว่าบ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เราพวกเราล้วนพงเผ่าศรีวิไลเพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินผืนใหญ่มิใช่ทาสเขาก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอารบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทยบ้านเมืองควรประเทืองไว้ดั่งแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไปเพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสารสร้างเซนแม้กระนั้นยังร่วมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมาอยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพาทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใสบัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่องพี่น้องจงแซ่ซ้องชาติไทยรักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน